ค่ะเบกกี้นะคะม่อนจาก Gap the Series Season 2ค่ะมาพบกับพวกเราในงาน Gap the Gibbon in Manila นะคะใช่ค่ะในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะคะ พวกเรารอเจอทุกคนอยู่นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะMahal kita! Mahal kita!